คุณรู้หรือไม่ทุกๆ4คนบนโลกจะมี1คนที่ต้องเผชิญกับโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกในช่วงเวลาหนึ่งในปี 2021 มีผู้ป่วยสโตรกทั่วโลกกว่า 93 ล้านคนและมีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นเกือบ 12 ล้านคนต่อปีส่วนในประเทศไทยมีผู้ป่วยมากกว่า 349,000 คนและกว่า 60% ต้องเผชิญกับความพิการหลังรอดชีวิตสิ่งที่สโตรกพรากไปไม่ใช่แค่สุขภาพแต่คืออิสระในการใช้ชีวิตจากที่เคยเดินได้ขับรถได้เคยทำงานได้กลับกลายเป็นคนที่ต้องพึ่งพาผู้อื่นในชั่วข้ามคืนคำถามที่ยากที่สุดไม่ใช่รักษาที่ไหนแต่คือเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ในตอนนี้ของ Prima Talk เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจการฟื้นฟูผู้ป่วยสโตรกผ่านแนวคิดการดูแลแบบองค์รวมที่ให้ความสำคัญทั้งร่างกายจิตใจและคุณภาพชีวิตที่ PNKG เชื่อว่าการฟื้นฟูที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นจากการรักษาเพียงอย่างเดียวแต่เริ่มจากความเข้าใจในศักยภาพของผู้ป่วยแต่ละคนเราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบว่าการฟื้นฟูสโตรกสามารถพัฒนาได้อย่างไรในแต่ละระยะช่วงเวลา Golden Period มีความสำคัญต่อการฟื้นตัวอย่างไรและศาสตร์การดูแลแบบญี่ปุ่นไคโกโดซึ่งเน้นการส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูสามารถช่วยให้ผู้ป่วยสามารถค่อยๆกลับมาดูแลตัวเองและใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามศักยภาพเพราะในทุกการฟื้นตัวไม่ใช่แค่ร่างกายที่ค่อยๆกลับมาแต่คือชีวิตที่กำลังได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งก็วันนั้นนะครับผมวันที่15 เมษายนพอดีนั่งทานข้าวคุณแม่อยู่บนโต๊ะแล้วก็มองทีวีอยู่ด้านหน้าแล้วคุณแม่นั่งอยู่ด้านหลังพอหันไปอีกทีนึงเขาก็ล้มอยู่พื้นข้างล่างเราก็ตกใจเป็นอะไรพอสักพักเราก็เรียกลูกสาวลงมาช่วยพาไปที่โรงพยาบาลเราก็มีความกังวลใจเหมือนกันว่าการรักษาเป็นยังไงบ้างคุณแม่จะดีไหมนี่คือความรู้สึกของครอบครัวเมื่อสโตรกเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวจากวันที่ทุกอย่างยังเป็นปกติกลับกลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยคำถามและความไม่แน่นอนไม่รู้จะเริ่มต้นดูแลอย่างไรมันมั่นใจว่าสิ่งที่ทำอยู่ถูกต้องหรือไม่และลึกๆก็ยังมีความกังวลว่าคนที่เรารักจะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมหรือไม่ศูนย์กายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดโดยทีมสหวิชาชีพและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง PNKG ฟื้นฟูผู้ป่วยในรูปแบบ Intensive Rehab ด้วยแผนการรักษาเฉพาะบุคคลเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติให้ได้มากที่สุดดิฉันสุธิดาการจนะกันติกุลรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการและวันนี้ได้รับเกียรติจากนายแพทย์วุฒิกรพันธ์ประสิทธิ์อายุรแพทย์ระบบประสาทที่จะมาร่วมแบ่งปันความรู้หลากหลายคำถามที่คุณอยากรู้ที่นี่มีคำตอบสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Prima Talk นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Stroke Recovery นะคะจากวันที่ต้องพึ่งพานะคะสู่วันที่กลับมาใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองนะคะและในวันนี้นะคะเราจะได้รับการพูดคุยนะคะโดยศาสตร์การดูแลในแบบฉบับญี่ปุ่นนะคะโดย PNKG Recovery Center and Elder Care นะคะศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองและผู้ป่วยหลังได้รับการผ่าตัดค่ะในเชิงเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะกลไกของ Golden Period นะคะมีผลต่อการฟื้นฟูของร่างกายแล้วก็สมองตรงนี้อย่างไรบ้างคะเรียนอย่างนี้ครับหลังจากที่ผู้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองเซลล์สมองจะได้รับการบาดเจ็บและก็การตายของเซลล์สมองไปทีนี้เซลล์สมองของมนุษย์มันไม่มีการงอกใหม่ตายแล้วตายไปเลยทีนี้การฟื้นตัวของตัวเซลล์สมองมันฉลาดค่อนข้างดีเลยมันจะแก้ไขโดยการเซลล์ที่เหลืออยู่เนี่ยจะพยายามงอกปรับเปลี่ยนโครงสร้างเครือข่ายใหม่สร้างรอยต่อใหม่เพื่อให้เกิดการเดินของกระแสประสาทได้อย่างเหมาะสมกระบวนการอย่างนี้เราเรียกว่า neuroplasticity ภาษาไทยก็คือสมองมันมีการปรับตัวทางโครงสร้างเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะครับเราพบว่าหลังจากที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยในระยะเวลา Golden Period คือภายในระยะเวลา6 ถึง 12 เดือนจะเกิดการฟื้นฟูหรือ neuroplasticity ได้ดีที่สุดนะครับ
ดังนั้นถ้าเรามีการทำกายภาพบำบัดหรือใส่การรักษาที่เหมาะสมในช่วงแรก ค่ะ ๆเซลล์สมองก็จะเกิดการฟื้นตัวได้อย่างดี ค่ะ ทำให้คนไข้สามารถกลับมาใช้ชีวิตวัฏประจำวันได้อย่างเหมาะสม ค่ะ มากที่สุดครับ โอ้โห อันนี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ควรรู้นะคะสำหรับบ้านไหนที่มีผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรคนี้ ครับ นะคะเพราะว่า Golden Period ถือว่าเป็นไทม์ไทม์ของพวกเรานะคะในการฟื้นฟูแล้วก็ดูแลสุขภาพของคนที่เรารักต่อไปค่ะหากพ้นช่วง Golden Period ไปแล้วนะคะ สมองยังสามารถกลับมาฟื้นฟูได้อีกครั้งไหมคะ หลังจากพ้นโคเดนพิเรียดไปแล้ว สมองของเราเนี่ยยังมีการเรียนรู้ใหม่ได้ตลอดเวลา ค่ะ ยังมีการฟื้นฟูและการปรับโครงสร้างของสมองหรือ ค่ะ neuroplasticity เนี่ยสามารถเกิดได้ตลอดชีวิต ค่ะ ที่เรายังมีชีวิตอยู่นะครับ ค่ะ แต่ต้องเรียนตามตรงว่าในทางปฏิบัติแล้ว ในทางทั่วไปที่เราตรวจคนไข้ จะพบว่าหลังจากผ่านช่วงโคเดนพิเรียดสักประมาณ1 ปี ค่ะ จะเข้าสู่ภาวะเรื้อรัง อ่า ในภาวะช่วงระยะเวลาหลังจากนั้นนะครับการฟื้นตัวของเซลล์สมองหรือ neuroplasticity จะลดลง อ่า นะครับดังนั้นในช่วงระยะเวลาเรื้อรังเนี่ยไม่ใช่ว่าคนไข้จะไม่สามารถฟื้นตัวได้เลยนะแต่ว่าจะไม่ฟื้นตัวได้ดีเท่ากับในช่วงโคเดนพีเรียดการรักษาในช่วงระยะการฟื้นตัวระยะเรื้อรังเนี่ยเป้าหมายจะเปลี่ยนไปแทนที่จะเป็นช่วงโคเดนพีเรียดเราจะเน้นเรื่องการกลับมาการทำงานของฟังก์ชันของเซลล์สมองให้ได้ใกล้เคียงปกติที่สุด ค่ะ เช่นกำลังกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเท่าเดิมใกล้เคียงเท่าเดิม ค่ะ แต่ในช่วงระยะหลังอย่างที่ผมแจ้งไป ค่ะ ว่ากระบวนการ neuroplasticity มันหยุดหรือชะลอลง ไม่เท่าเดิม ค่ะ เป็นเส้นตรงดังนั้นการฟื้นตัวคงจะไม่เห็นความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ค่ะ ดังนั้นเป้าหมายของเราจะเปลี่ยนใหม่ ค่ะ เป็นเป้าหมายการทำกายภาพบำบัดเพื่อชดเชยนะครับมีความแตกต่างกันระหว่างทำกายภาพบำบัดเพื่อให้แรงกลับมากับ ค่ะ ทำกายภาพบำบัดเพื่อชดเชยกล้ามเนื้อที่มัดที่ดีอยู่ให้มาชดเชยกล้ามเนื้อมัดที่เสียไปนี่ยกตัวอย่างง่าย อ๋อ เท่ากับว่าจริงๆ แล้วต่อให้พ้นระยะเวลาของ Golden Period แต่เราก็สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยได้ เพียงแต่ว่าครั้งนี้เป้าหมายจะเปลี่ยนไป ๆถูกต้องครับจะต้องมีเป้าหมายที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับการทำกายภาพบำบัดต้องเลือกวิธีที่เหมาะสมวัตถุประสงค์ของเราก็คือให้คนไข้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดตามศักยภาพ กิ๊บสามารถพูดแบบนี้ได้ไหมคะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยการฟื้นฟูดูแลผู้ป่วย ถ้าทำได้ดีที่สุดก็คืออยู่ในช่วง Golden Period เพราะจะทำให้ฟื้นฟูได้เร็ว ครับ นะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายของเราสมองของเราก็ยังสามารถที่จะมีเรื่องของการ learning ได้เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้รวดเร็วเท่า แล้วก็การตั้งเป้าของคนไข้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปเพื่อให้ได้ใกล้เคียงกับเดิม แต่เป็นเพื่อชดเชยอะไรบางอย่างที่อย่างเช่นที่คุณหมอยกตัวอย่างอย่างเช่นกล้ามเนื้อที่หายไปตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง ค่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดสำคัญนะคะที่พวกเราเนี่ยจะหันกลับมาดูนะคะผู้ป่วยในความดูแลของเรานะคะหรือว่าผู้ป่วยทุกท่านนะคะเพื่อให้ดูแลตัวเองได้อย่างเหมาะสมตามช่วงเวลาค่ะเกณฑ์การตัดสินใจทางการแพทย์นะคะที่เป็นข้อบ่งชี้ที่ระบุว่าผู้ป่วยเนี่ยสามารถพร้อมเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตรงนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ ในทางการแพทย์แล้วเราอยากจะให้คนไข้ทำกายภาพบำบัดเร็วที่สุดที่สามารถทำได้ ค่ะ ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขคนไข้ต้องปลอดภัย การทำกายภาพบำบัดต้องเหมาะสม ค่ะ ความปลอดภัยของคนไข้เราพิจารณาจากคนไข้มีสัญญาณชีพที่คงที่แล้วหรือยังนะครับ เช่นไข้ไม่มีไข้สูง ความดันคนไข้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ไม่สูงจนเกินไปไม่ต่ำจนเกินไปอัตราการหายใจคงที่ทุกๆอย่างสัญญาณชีพเราสามารถคอนโทรลได้นะครับหลังจากนั้นเราถึงจะพิจารณาการทำกายภาพบำบัดเพราะว่าการทำกายภาพบำบัดในช่วงที่คนไข้ยังไม่พร้อมมันจะไม่ช่วยอะไรเลย แล้วก็จะทำให้คนไข้แย่ลง อ๋อเหรอคะ ใช่ครับอย่างเช่นถ้ามีไข้สูง ค่ะ เรายังควบคุมการติดเชื้อไม่ได้กายภาพบำบัดในช่วงนั้นจะทำให้คนไข้แย่ลงกว่าที่ควรจะเป็น ค่ะสำคัญจริงๆ ใช่ ค่ะ ดังนั้นถ้าคนไข้มีความเหมาะสมในการทำเราจะเริ่มทำให้เร็วที่สุด เพราะว่าการทำกายภาพบำบัดเร็วที่สุด เท่าที่คนไข้สามารถทำได้สัญญาณที่เหมาะสมมีความเหมาะสมในการทำจะช่วยลดโอกาสการเกิดผลแทรกซ้อนจากตัวโรคหลอดเลือดสมอง เช่น การติดเชื้อที่ปอดแผลกดทับ ค่ะ เต็มเลือดดำอุดตันที่ขา ค่ะ นะครับพวกนี้จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญถ้าเราทำกายภาพบำบัดเร็ว โอ้โห จริงๆ แล้วเรื่องของความปลอดภัยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ครับ ซึ่งทันทีนะคะที่คนไข้พร้อมการดำเนินการในเรื่องของการดูแลการฟื้นฟูเนี่ยจะเกิดขึ้นทันทีถูกต้องนะคะ ถูกต้องครับ ค่ะ
การปรับตัวนะคะของทัศนคติของคนในครอบครัวมีผลต่ออัตราความสำเร็จในการรักษาอย่างไรคะ มีผลแน่นอนฮะโดยเฉพาะทัศนคติของคนในครอบครัวปัญหาหลักเลยของคนในบ้านเรา ค่ะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้คนไข้ไม่สามารถขยับได้อย่างต้องและเหมาะสมเหมือนเดิมนะฮะ ค่ะ เช่นเกิดการอ่อนแรงที่แขนที่ขาปัญหาหลักๆเลยคนลูกๆจะทำให้ทุกอย่าง ค่ะ ซึ่งมันขัดต่อกระบวนการการฟื้นฟูค่อนข้างมาก อันนี้สำคัญหลายบ้านไม่รู้จริงๆค่ะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนทัศนคติใหม่แทนที่จะทำให้ทุกอย่าง ค่ะ เป็นการสนับสนุนและส่งเสริม ค่ะ ให้คนไข้โรคหลอดเลือดสมองทำกิจวัตรต่างๆ ของเขาด้วยตัวของเขาเองตามศักยภาพของเขาที่มี ค่ะ จะเป็นการส่งเสริมให้เขาเกิดการฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะฮะเมื่อเขาเกิดการเคลื่อนไหวดำรงชีวิตได้มากที่สุดตามที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ ค่ะ หรืออย่างน้อยก็คือช่วยแบ่งเบาภาระคนที่จะช่วยเหลือเขานะครับ จะทำให้อุบัติการเกิดตัวโรคซึมเศร้า ค่ะ น้อยลง โอ้ส่งผลอย่างนั้นด้วย ใช่ เพราะว่า ค่ะ จริงๆคือเมื่อเราเป็นโรคหลอดเลือดสมองอะนะฮะ ค่ะ เป็นตัวสโตรกเนี่ย ค่ะ วันหนึ่งเราใช้ชีวิตไม่ได้เหมือนเดิม ค่ะ มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือภายในระยะเวลาไม่ถึงนาทีหรือ2 นาทีซะด้วยซ้ำการที่คนคนหนึ่งเปลี่ยนสถานะจากการเดินช่วยเหลือตัวเองได้กลับกลายต้องเป็นพึ่งพาคนอื่น ค่ะ จะทำให้เขารู้สึกหดหู่อยู่แล้ว ใช่ค่ะ คนที่เป็นตัวโรคหลอดเลือดสมองเซลล์สมองเขาโดนทำลาย ค่ะ ดังนั้นการโครงสร้างในสมองหรือสารเคมีในสมองเขาเกิดการเปลี่ยนแปลง อ่า ตัวเนี้ยก็จะทำให้คนไข้มีภาวะซึมเศร้าได้ง่ายกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว อ่า ดังนั้นถ้าครอบครัวไม่เข้าใจมีคำพูดบางอย่างที่คนไข้รู้สึกเสียใจ อ่า ผลักดันเขามากจนเกินไป ค่ะ เข้มงวดกับเขามากจนเกินไป ค่ะ จะทำให้ตัวโรคมันแย่ลง เพราะว่าปัญหาหลักเลยคือภาวะซึมเศร้า ค่ะ จะเป็นอุปสรรคสำคัญในการฟื้นตัวของคนไข้ในอนาคต ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคีย์เวิร์ดสำคัญคงเป็นเรื่องของความเข้าใจนะคะในอาการของคนที่เราต้องการดูแล ใช่ ข ครับ นาดเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าต้องสนับสนุนนะ ใช่ต้องสนั ต้ บ อง ส ส นุน นั ให้ บสนุนให้ถูก ให้คนไข้ ทาง เกิดการเคลื่อนไหวเอง นะครับ คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสมองได้โฟกัสด้วยที่การเคลื่อนไหวนะคะทำให้เขาเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งจากสารในสมองที่เป็นโรคซึมเศร้าได้แต่เมื่อเขาโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความตั้งใจและมีเป้าหมายคิดว่าทั้งสองอย่างเนี่ยจะเป็นพลังขับเคลื่อนเขาทั้งแรงกายและแรงใจเนี่ย ใช่ ให้ ครั เขา บ เคลื่อนไหวอย่างมีคุณภาพได้อีกครั้ง ตัวแรงใจจะเป็นส่วนสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าคนไข้มีแรงใจที่ดี ค่ะ motivation ที่ดี ค่ะ นะครับมันจะหลั่งสารสื่อประสาทพวกโดปามีนสารแห่งความสุข โอ้ พวกสารโดปามีนจะช่วยทำ ค่ะ ให้เกิด motor learning ได้ดีมากขึ้น ในทางกลับกันคนที่เป็นซึมเศร้าโดปามีนจะต่ำลง ค่ะ ดังนั้นผมจึงเน้นย้ำสำคัญว่าภาวะซึมเศร้าหลังเป็นตัวโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการขัดขวาง ค่ะ การทำกายภาพบำบัดหรือการฟื้นตัวในอนาคต โอ้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยคิดว่าคำถามนี้นะคะคงเป็นคำตอบที่ดีให้กับหลายๆ ครอบครัวนะคะ เมื่อเราเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจคนที่เรารักนะคะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ใช่ นะคะในครอบครัวนะคะ ครับ แล้วก็ช่วยกันที่ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปค่ะ ความต่อเนื่องในการฟื้นฟูนะคะ ตรงนี้จะส่งผลต่อการคงสภาพนะคะ หรือการพัฒนาตนเองนะคะ ในระยะยาวตรงนี้อย่างไรคะ ความต่อเนื่องเป็นกุญแจหลักสำคัญ ค่ะ ในการคงสภาพและการพัฒนาต่อเนื่อง ค่ะ เนื่องจากเรื่องของ motor learning คือการเรียนรู้การเคลื่อนไหวหรือการพัฒนาเซลล์สมองเนี่ย ค่ะ มันเหมือนกับการฝึกทักษะเฉพาะทาง ค่ะ ดังนั้นการฝึกทักษะเฉพาะทางมันจะต้องมีช่วงที่เรียนรู้ ค่ะ นะครับและความต่อเนื่องในการฝึกฝน อ่า ถ้าเราฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ค่ะ นะครับทั้งตอนที่อยู่ในช่วง golden period ห ค่ะ รือช่วงระยะเรื้อรัง neuroplasticity อย่างที่หมอแจ้งไปคือมันจะไปทำให้เครือข่าย อ่า สร้าง connection ใหม่ ค่ะ การทำกายภาพบำบัดต่อเนื่อง หรือความต่อเนื่องของการรักษาเนี่ยจะทำให้เราคงสภาพเส้นทางเนี้ยไว้เท่าเดิมหรือดีขึ้นในอนาคต อ่า ถ้าหากเราหยุดทำก็เหมือนกับเราหยุดการฝึกทักษะนั้นไป พวก neuroplasticity หรือเครือข่ายที่เราสร้างขึ้นใหม่มันก็ค่อยฝ่อลง โอ้โห จริงปะคะ จริง จริงๆ แล้วการที่เราฟื้นฟูได้ทันเวลาอันนี้ถือว่าได้เปรียบ แต่การฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องเนี่ยทำให้เมนเทนในระยะยาวที่พูดแบบนี้ถูกต้องนะคะ ถูกต้องครับแล้วก็จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามศักยภาพที่เรามี ค่ะโอ้เป็นคำตอบที่ทัชใจมากๆนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์
มากๆเลยจริงๆสำหรับคำถามนี้นะคะเพราะว่าบางคนนะอาจจะมีชะล่าใจใช่ไหมหลังจากที่อาจจะกลับมาใช้ชีวิตได้แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะปล่อยผ่านได้เลย คิดว่าอาจจะต้องมีนะสำหรับหลายๆบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะเราได้คีย์เวิร์ดคำหนึ่งนะคะคือเริ่มให้เร็วแล้วก็ทำให้สม่ำเสมอนะคะอันนี้ก็จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยดูแลในส่วนของสุขภาพของคนที่เรารักในระยะยาวต่อไปค่ะทุกวันคือโอกาสและทุกการเริ่มต้นที่เร็วขึ้นคือความหวังที่เพิ่มขึ้นขอต้อนรับผู้เชี่ยวชาญผู้เป็นหัวใจสำคัญของศาสตร์การฟื้นฟูระดับสากลคุณมิริคินโจผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ PNKG Recovery and Elder Care ผู้นำองค์ความรู้และปรัชญาไคโกโดมาถ่ายทอดเพื่อยกระดับมาตรฐานการดูแลผู้ป่วยสโตรกในไทยภายใต้ความร่วมมือกับเครือ Principal Healthcare เพื่อคืนอิสระแห่งการใช้ชีวิตให้กับทุกคนนิยามและกันแท้นะคะในการบริบาลผู้ป่วยสโตรกนะคะตามศาสตร์ของไคโกโดนะคะให้ได้มาตรฐานญี่ปุ่นจริงๆแล้วศาสตร์นี้คืออะไรคะไคโกโดคือphilosophy based on Japanese rehabilitation concept is the independent support คือคนไข้ maximum ability ใช้ได้ที่สุดใน ADL ก่อนหน้านี้คนไข้จะ exercise หรือจะมัสซาจอะไรต่างๆแต่ไคโกโดก็คือจะทำยังไงจะคนไข้ได้ออกเรียนได้ที่สุดใน ADL นะคะค่ะจริงๆแล้วนะคะศาสตร์ไคโกโดนะคะก็เป็นศาสตร์ที่มาจากญี่ปุ่นถูกต้องไหมคะค่ะซึ่งศาสตร์นี้นะคะสนับสนุนให้ผู้ป่วยเนี่ยนะคะกลับมาเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเขาเองนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยได้ดึงศักยภาพอันสูงสุดของเขาออกมาใช้ถูกต้องไหมคะใช่ค่ะโอ้โหอันนี้ก็นับว่าเป็นศาสตร์ที่แข็งแรงแล้วก็ทรงพลังมากๆสำหรับผู้ป่วยเนาะเมื่อเขาสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้เองนะคะกลับมาใช้ชีวิตก็จะทำให้เขามีความมั่นใจขึ้นได้อีกครั้งค่ะในเชิงเทคนิคนะคะศาสตร์ไคโกโดนะคะแตกต่างจากการทำกายภาพบำบัดโดยทั่วไปอย่างไรคะนักกายภาพทั่วไปก็คือส่วนใหญ่จะRM exercise หรือ muscle strength training หรือจะ balance training อะไรต่างๆก็คือโฟกัสfunctional training มากกว่าค่ะแต่ไคโกโดก็คือจะ ADL มากกว่าก็คือจะ ADL อยากดีขึ้นก็เลยจะตอนนี้physical function ก็ยังไม่พอที่ไหนก็คือจะดูก่อนเดี๋ยวค่อยฝึกค่ะก็คือphysical ตอนนี้อันนี้ไม่ดีก็เลยดีขึ้นก็ไม่ใช่ค่ะก็คือ ADL ไม่ได้ก็คือ ADL ไม่ได้ function ไม่พอที่ไหนก็คือวิธีคิดไม่เหมือนกันเวลาฝึกก็ต้องฝึกเกี่ยวกับ ADL ก็คือ task oriented training ค่ะตรงนี้เราสามารถสรุปสั้นๆได้แบบนี้ได้ใช่ไหมคะว่าจริงๆศาสตร์ไคโกโดเนี่ยแตกต่างจากการกายภาพบำบัดโดยทั่วไปเนอะจริงๆแล้วเนี่ยศาสตร์ของกายภาพบำบัดอาจจะเน้นเรื่องของ functional training แต่ไคโกโดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการสนับสนุนให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ช่วยเหลือตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเพื่อให้พึ่งพาตัวเองได้อันนี้ที่กล่าวถูกต้องไหมคะถูกค่ะโอ้แสดงว่าศาสตร์นี้ก็มีความลึกล้ำนะคือทำอย่างไรเนี่ยคือให้เขาเนี่ยคือได้ฝึกใช้กล้ามเนื้อเพื่อให้เขาเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติต่อไปค่ะตรงนี้นะคะเท่าที่กิฟทราบมาเนี่ยกิจกรรมตรงนี้จะเป็นเสมือนการเรียนแบบการจำลองสถานการณ์การใช้ชีวิตจริงๆถูกไหมคะในเรื่องของ functional activity ต่างๆพอจะยกตัวอย่างให้พวกเราเห็นภาพนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะเช่นฝึกบนเตียงก็คือตั้งแต่ลุกนั่งค่ะ getting up ค่ะก็คือใช้ทำที่ในห้องของไข้ค่ะแล้วก็นั่งข้างเตียงแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำค่ะก็คือจะหมุนตัวนั่งชักโครกค่ะแล้วก็จะฝึกtoileting ด้วยค่ะว่าถอดกางเกงใส่กางเกง cleaning อย่างไรอะไรต่างๆด้วยค่ะแล้วก็มีฝึกอาบน้ำฝึกแปรงฟันฝึกกินข้าวฝึกพูด communication กับฝึกเรียนด้วยค่ะหลากหลายอย่างนะคะจริงๆแล้วตั้งแต่เรื่องของการทรงตัวถูกไหมคะการฝึกในส่วนของกล้ามเนื้อมัดต่างๆนะคะและที่สำคัญก็ยังฝึกในเรื่องของการสื่อสารรวมไปถึงการกลืนด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วผู้ฝึกเนี่ยจะอยู่ประกบเลยไหมคอยสนับสนุนคนไข้ในแต่ละกิจกรรมเหล่านี้ไหมคะค่ะก็อยู่กับคนไข้serviceอยู่กับคนไข้ค่ะคือใกล้ชิดเลยเรียกได้ว่าประกบ
ตัวต่อตัวเลย ค่ะ นะคะเพราะว่าเซฟตี้นะความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะซึ่งที่นี่ก็ต้องบอกว่าดูแลอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะอย่างที่เราได้พูดคุยกันนะคะจริงๆแล้วทุกกิจกรรมนะคะย่อมมีความหมายกับผู้ป่วยโดยเฉพาะการกลับมาใช้ชีวิตได้นะคะตามปกติแต่อย่างไรก็ตามจะสังเกตได้ค่ะว่าจริงๆกิจกรรมเหล่านี้นี่จะเกิดขึ้นจากการที่ได้ทำซ้ำๆถูกไหมคะเพื่อให้สมองเกิดการเรียนรู้ซ้ำๆนะคะเป็นการ relearning ที่มีความหมายกับผู้ป่วยค่ะการทำงานเชิงบูรณาการของทีมสหวิชาชีพนะคะส่งผลต่อความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยอย่างไรเพราะเท่าที่กิฟทราบมานะคะว่าระบบการดูแลของ PNKG ที่ดูแลคนไข้เนี่ยทำงานร่วมกันเรียกได้ว่าแบบ360องศาแบบไร้รอยต่อในการดูแลผู้ป่วยพอจะยกตัวอย่างให้กิฟนิดนึงได้ไหมคะว่าตรงนี้มันเป็นอย่างไรนะคะมีอาชีพคุณหมอค่ะพยาบาลแล้วก็แคร์สตาฟแล้วก็เซราปิสต์อยู่ค่ะก็คือคนไข้มาที่นี่ค่ะทุกคนจะประเมินว่าคนไข้มีตรงไหนทำไม่ได้หรือทำได้หรือไม่ใช่แค่ดูทำไม่ได้กันก็คือทำได้อะไรบ้างแล้วก็จะแชร์ข้อมูลคนไข้คนนี้ต้องช่วยประมาณนี้นะอะไรต่างๆก็คือแชร์ทุกอาชีพค่ะแล้วก็เซราปิสต์จะเซตโกว่าของ2 อาทิตย์จะต้องทำได้อะไรนะ4 อาทิตย์ต้องทำได้อะไรนะก็คือทุกอาชีพจะแชร์แล้วก็ทุกวันก็คือแคสต์ส่วนใหญ่จะดูแลคนไข้ในประจำชีวิตก็เลยจะเมื่อคืนคนไข้ทำได้อันนี้นะหรือผิดอันนี้นะยากนะอะไรต่างๆจะแชร์กับเทอราปิสต์หรือพยาบาลแล้วก็เทอราปิสต์จะฝึกไงดีครับก็คือเมื่อคืนทำไม่ได้ผิดตรงไหนอะไรต่างๆแล้วทุกคนจะโฟกัสคนไข้ทำได้ในที่สุดค่ะโหชื่นชมมากๆนะคะเพราะเรียกได้ว่าเป็นการทำงานในระบบที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของคำว่าทีมเวิร์กนะเพราะทุกคนจะทำงานร่วมกันประเมินคนไข้ออกแบบการรักษารวมไปถึงการเซตโกร่วมกันกับคนไข้เพื่อให้เขาเนี่ยนะคะมีการทำกายภาพการออกแบบการเคลื่อนไหวนะคะในศาสตร์ของไทโกโดเพื่อให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้ตามศักยภาพของเขาเป้าหมายสูงสุดนะคะของศาสตร์ไทโกโดที่ทาง PNKG ตั้งไว้คืออะไรคะเป้าหมายของเราค่ะก็คือไม่ใช่แค่ improve functional อันเดียวค่ะก็คืออยากให้คนไข้ใช้แรงได้มากที่สุดใน ADL ด้วยแล้วก็ให้รู้สึกมั่นใจตัวเองว่าก็คือเป็นป่วยแล้วก็เลยทำไมได้ไม่ใช่แค่นั้นก็คือให้ก็เป็นป่วยแล้วแต่ทำได้อันนี้ได้ก็คือให้มั่นใจรู้สึกให้มั่นใจด้วยแล้วก็คนไข้ให้รู้สึกquality of life ดีที่สุดโอ้โหยอดเยี่ยมเลยค่ะซึ่งสิ่งสำคัญนะคะที่ทาง PNKG เนี่ยวางมิชชั่นไว้นะคะไม่ใช่แค่คนไข้ขยับได้แต่คนไข้จะต้องกลับไปใช้ชีวิตของเขาได้ด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะเพื่อให้เขากลับไปบ้านอยู่ที่บ้านได้เมื่อเขาต้องกลับไปอยู่ในสังคมการใช้ชีวิตของเขาก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เป็นปณิธานอันแรงกล้านะคะที่ทาง PNKG นะคะมอบให้กับผู้ป่วยโรคสโตรกเนอะเพื่อให้เขาเนี่ยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปค่ะไม่ใช่การช่วยทั้งหมดแต่คือการช่วยให้เขากลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้อีกครั้งและตอนนี้นะคะกิ๊บอยู่ที่ Recovery Ward นะคะโรงพยาบาลปรินซ์สุวรรณภูมินะคะคุณซูซูกินะคะวันนี้คุณซูซูกิก็จะพานำทัวร์นะคะในส่วนของพื้นที่ทั้งหมดในการฟื้นฟูผู้ป่วยนะเราจะขอบุกทุกห้องเลยเพื่อให้ผู้ป่วยรวมไปถึงญาติผู้ป่วยได้รับความสบายใจกลับไปว่าคุณอยากจะดูแลพวกเราหรือว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ต้องรบกวนด้วยนะคะเริ่มต้นเลยค่ะคุณซูซูกิคะเมื่อทราบว่าเป็นสโตรกแล้วนะคะเราต้องการการดูแลแล้วเราจะติดต่อที่นี่เข้ามานะคะสเต็ปในการเข้ามาที่นี่เริ่มต้นอย่างไรคะขั้นแรกเนี่ยครับคนไข้ก็คือจะมาที่แผนกฉุกเฉินก่อนเป็นอันดับแรกจะเป็นสถานที่แรกเลยที่คนไข้เราจะมาเช็ควิทอลซานะครับสัญญาณชีพว่าทางตัวคนไข้ครับเป็นยังไงบ้างนะครับสถานที่ต่อไปครับก็จะเป็นทางตัวของวอร์ด 11 ของโรงพยาบาลปรินซ์สุวรรณภูมินะครับคนไข้จะถูกเขาเรียกว่ามอนิเตอร์หรือสังเกตการโดยโรงพยาบาลก่อนนะครับที่วอร์ด 11 นะครับซึ่งเป็นวอร์ดอายุรกรรมนะครับ
เมื่อคุณหมอให้ไฟเขียวแล้วใช่ไหมครับเราก็จะย้ายคนไข้จากชั้น 11 นะครับเข้ามาอยู่ที่ชั้น 10 ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเราได้ทำการแยกนะครับ 12 ห้องเนี่ยเราเรียกตรงนี้ว่าวอร์ด recovery ward หรือวอร์ดฟื้นฟูจะมีความเฉพาะเจาะจงมากกว่าอะไรเงี้ยครับ mindset คือการฟื้นฟู ค่ะ โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างห้องนี้นี่จริงๆเรียกได้ว่าเป็นห้อง VIP เนาะแล้วก็มีความกว้างขวางมากๆเลย ถูกต้องครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับฟังก์ชันต่างๆ ในห้องนี้นะครับเนื่องด้วยเราอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเซตติ้งที่เป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับในกรณีฉุกเฉินเนี่ยเรามีครบอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนนะครับหรือเครื่องช่วยเหลือต่างๆ ที่เราจะต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับในการช่วยเหลือคนไข้โอ้ยา เยี่ยม การ เล ท้อย งถิ่น ค่ะ อัน มี นี้ ความพร้อม ในลำดับต่อไปครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับคุณกิ๊ฟ ค่ะ ก็คือห้องน้ำนะครับเพราะอย่างที่เราพูดกันมานะครับก็คือเราเน้นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเราจะพาคนไข้นะครับมาฝึกเคลื่อนย้ายต่างๆอะไรนะครับก็ต้องเป็นพื้นที่ที่กว้างหน่อยแล้วก็เซตติ้งอะไรเงี้ยครับอุปกรณ์ความกว้างของทางตัวของประตูน่าจะต้องเหมาะกับทางคนไข้ด้วย ถูกต้องเขาคิดสังเกตได้เลยนะคะ ว่าไซส์ของประตูจะกว้างกว่าปกติ ถูก เนาะ ต้องครับเราก็จะมีฟังก์ชันสำหรับญาติครับผม ค่ะ ที่เข้ามาเฝ้าผู้ป่วยครับแต่ก็จะมีมุมส่วนตัวของเขาด้วยครับ ค่ะ เราจะมีตั้งแต่ทางตัวของเก้าอี้นวดไฟฟ้านะครับมีโซฟานะครับ ทาง PNKG นะคะให้ความสำคัญกับ goal setting ร่วมกับคนไข้มากๆเลย ตรงนี้นะคะช่วยในเรื่องของความสำเร็จในการฟื้นฟูอย่างไรนะคะ ในเรื่องของการตั้งโกลเซตติ้งนะครับมันค่อนข้างมีความซับซ้อนสำหรับการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองการตั้งโกลครับเราพยายามที่จะตั้งโกลให้เหมาะสมกับศักยภาพหรือเพดานสูงสุดของเขาได้จริงๆแน่นอนแหละว่าถ้าสมมติว่าคนไหนเนี่ยที่สามารถที่จะกลับมาดูแล้วเนี่ยทางกายภาพเป็นไปได้ด้วยดีกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเงี้ยครับเราตั้งเป้าให้เขากลับมาช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดแต่ว่าสำหรับคนไข้เนี่ยที่บางคนฝึกมาแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะยังไม่สามารถที่จะเดินได้หรือทำอะไรได้จริงๆครับการตั้งเป้าของเราครับก็จะเป็นการลดโกลลงมาแต่ก็ยังพยายามหาสิ่งที่เขายังเอนจอยกับการมีชีวิตอยู่ครับ อันนี้นะคะเป็นเสน่ห์ที่พี่กิ๊ฟชอบมากๆที่ PNKG Health Care กับ Mental Care คือทั้งหมดควบคู่ไปแล้วคุณจะถามคนไข้เพื่อให้มีเป้าร่วมกันนะคะซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องร่วมมือกันเพื่อจะไปถึงเป้านั้นและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ลานกายภาพนะคะทางคุณซูซูกินะคะก็จะพาเรานำชมในส่วนของไฮไลท์อุปกรณ์ของที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับผม ค่ะ ก็จริงๆแล้วจากเตียงที่เราดูเหมือนจะธรรมดาใช่ไหมครับ ค่ะ แต่ว่าทุกอย่างนะครับมันจะต้อง adjust ให้เหมาะกับคนไข้ในแต่ละคน เช่นเตียงไม้ด้านนู้นครับ ค่ะ รวมถึงตัวของโต๊ะตรงเนี้ยครับที่เป็นอุปกรณ์หลายๆอย่างของเราครับก็จะเป็นไซซิ่งที่เราสามารถ adjust ในเรื่องของความสูงความต่ำเหมาะกับสรีระของคนไข้ได้ แต่ว่าสำหรับทางตัวของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเองนะครับมันก็จะมีบางภาวะเทคโนโลยีอย่างอื่นอีก ค่ะ นะครับที่สามารถเข้ามาช่วยเสริมให้การกายภาพหลักนะครับมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นที่เป็นไฮไลท์ครับก็คือทางตัวของโรบอติกเทรดเทรนนิ่งนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ครับในประเทศไทยเรามีไม่กี่ตัวนะฮะแต่ว่ามีอยู่ที่โรงพยาบาลเพชรสุวรรณภูมินะครับ ค่ะ คนไข้บางคนเนี่ยที่ยังเดินไม่ค่อยดีนะครับหรือว่าทิ้งตัวมีภาวะที่แบบนักกายภาพไม่สามารถอุ้มได้ตลอดการข้ามอย่างเงี้ยครับ ค่ะ ตัวหุ่นยนต์นะครับจะเป็นตัวที่ช่วยเขาได้ค่อนข้างดีนะครับ นอกจากทางตัวของโรบอติกเองนะครับทางโรงพยาบาลจะมีทางตัวของ KAFO นะครับหน้าที่ของ KAFO หลักนะครับคือการพยุงไม่ให้ทางตัวของข้างที่อ่อนแรงของผู้ป่วยครับย้อยลงตกลงหรือล้มลง โอเค นะครับมันจะเป็นเหมือนแท่งเหล็กดามขาเราไว้ ค่ะ นะครับของ PNKG ครับเรามีสกิลหนึ่งที่ชื่อว่า walking training with KAFO นะฮะ ค่ะ จะเป็นการที่ให้ผู้ป่วยครับเราใส่ทางตัวของขาตัวเนี้ยครับแล้วเราพยายามฝึกเดิน วัตถุประสงค์ไม่ใช่เพื่อเป็นการทำให้คนไข้เดินได้ ค่ะ แต่ว่าเป็นการกระตุ้นทำให้คนไข้รับรู้ว่าโอเคฉันยังมีข้างที่อ่อนแรงอยู่นะมันจะสติมูลเลตนะครับผม ค่ะ นอกจากนี้ครับคุณบิ๊กก็จะมีทั้งตัวของอุปกรณ์ต่างๆครับจะรวมไปตั้งแต่หัวเข่านะครับแล้วก็ข้อเท้านะครับแล้วก็ตัวของเท้าเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีลดระดับลงมานะครับเช่นถ้าสมมติคนไข้เก่งขึ้นได้แล้วคุมสะโพกได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีอุปกรณ์ช่วยที่ทำให้คนไข้สามารถเดินได้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เรามีรวมถึงเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ในการดูแลผู้ป่วย ก่อนหน้าที่จะมีอาการก็ปกติไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกมาก่อนว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้ผลกระทบหลังเกิดสโตรกก็คือแขนขาซ้ายจะไม่มีแรงจะขยับไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ตอนนี้คุณแม่สามารถเข้าห้องน้ำได้เองทำธุระได้เอง อยากกลับไปขับรถแล้วก็ไปทำงานเหมือนเดิมอีกครั้ง ทุกองค์ประกอบภายใน PNKG ถูกออกแบบมาอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่ห้องพักแบบ Universal Design อุปกรณ์ที่รองรับความปลอดภัยไปจนถึงทีมผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ทุกช่วงเวลาของการฟื้นฟูเป็นไปอย่างมั่นใจปลอดภัยและสอดคล้องกับศักยภาพของผู้ป่วยแต่ละคน
ศาสตร์การฟื้นฟูเป็นการคืนคุณภาพชีวิตและอิสระในการใช้ชีวิตพบกับคุณวิทยาดาเจริญภาคล้ำคุณต้นกล้านักกายภาพอาวุโสจาก PNKG Recovery and Elder Care ผู้มากประสบการณ์ที่จะมาเผยนิยามของศาสตร์ไคโกโดปรัชญาการดูแลแบบญี่ปุ่นที่เน้นการดึงศักยภาพของผู้ป่วยสโตรกให้กลับมาพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนสำหรับครอบครัวนะคะที่เพิ่งเผชิญกับภาวะผู้ป่วยที่เป็นโรคสโตรกนะคะ ตรงนี้เราจะมีการเริ่มต้นหรือว่ารับมืออย่างไรคะ สำหรับครอบครัวที่เพิ่งเจอภาวะสโตรกนะคะหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยอยากจะแสดงถึงความเห็นใจความเข้าใจนะคะเพราะว่าหลายๆบ้านก็อาจจะไม่เคยเจอภาวะนี้มาก่อนโรคหลอดเลือดสมองนะคะก็คือเป็นโรคที่มีความผิดปกติเกิดขึ้นกับบริเวณหลอดเลือดในสมองค่ะซึ่งตัวรอยโรคเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลค่ะซึ่งตรงนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับบริเวณที่เกิดรอยโรคเพราะว่าสมองมีหลายส่วนใช่ไหมคะถ้าเกิดสมมติว่าหลอดเลือดบริเวณส่วนไหนมันไปกระทบกับเนื้อสมองส่วนที่มันแตกต่างกันนะคะอาการแสดงของโรคก็จะแตกต่างกันอย่างเช่นบางคนเนี่ยไปโดนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวก็จะมีปัญหาแต่อาจจะไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการพูดการกลืนก็ได้ค่ะแต่ถ้าบางคนไปโดนเกี่ยวกับการกลืนการพูดบางคนอาจจะเดินได้ดีแต่มีปัญหาเกี่ยวกับการพูดหรือการกลืนได้ค่ะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลค่ะในส่วนนี้ค่ะเราก็เลยมีการที่เรียกว่า golden period ขึ้นมามันหมายถึงว่าในช่วงนาทีทองที่จะทำให้มีการพัฒนาหรือการฟื้นตัวของสมองได้ดีมากที่สุดค่ะใช่เพราะฉะนั้นมันเลยมาโยงเกี่ยวกับเรื่องของ intensive rehab เนาะซึ่ง intensive rehab เนี่ยหมายถึงการที่เรามีการฟื้นฟูอย่างเข้มข้นโดยทีมสหวิชาชีพค่ะซึ่งเราควรผู้ป่วยแต่ละรายเนี่ยควรจะได้รับการประเมินสภาวะร่างกายรวมถึงรอยโรคเนี่ยจากคุณหมอนักกายภาพบำบัดหรือนักกิจกรรมบำบัดเป็นต้นค่ะเพื่อทำให้เราสามารถวางแผนการฟื้นฟูในแต่ละบุคคลได้ให้มันมีความเฉพาะเจาะจงค่ะจะได้มีการวางแผนรวมถึงเป้าหมายร่วมกันกับทั้งทางครอบครัวแล้วก็ตัวผู้ป่วยก็จะได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงเพื่อจะได้ไปสู่เป้าหมายเดียวกันค่ะโดยสรุปนะคะนั่นหมายถึงว่าเมื่อเกิดเหตุนะคะก็จะได้รับการประเมินนะคะโดยทีมสหวิชาชีพมาช่วยกันในเรื่องของการวิเคราะห์อาการของผู้ป่วยถูกไหมคะแล้วก็ออกแบบการรักษาเพื่อให้เกิดการรักษาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลต่อไปใช่ค่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็หลายบ้านเนี่ยถึงแม้ว่าระยะเวลาในการเกิดขึ้นเนี่ยจะรวดเร็วแต่การที่เรารู้ก่อนแล้วเราก็เตรียมตัวสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าอย่างไรก็ตามทุกคนก็อยากให้ทัน Golden Period ถูกต้องไหมคะใช่ค่ะแล้วระหว่างการดูแลที่บ้านนะคะกับศูนย์ฟื้นฟูตรงนี้การดูแลเนี่ยจริงๆแล้วมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะความจริงทั้ง2ที่นะคะทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยมีความสำคัญพอๆกันเลยค่ะแต่ว่าจะมีความแตกต่างกันอยู่ก็คือถ้าเกิดในแง่ของการดูแลในศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยก็จะมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่ามีทีมสหวิชาชีพคอยดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดนะคะมีคุณหมอมีพยาบาลมีนักกายนักกิจอย่างนี้ค่ะในการดูแลได้มีเวลาในการฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่มากกว่าอยู่ที่บ้านค่ะบรรยากาศในการฟื้นฟูเนี่ยมันก็จะเป็นไปในแนวทางที่ทุกคนมาเพื่อออกกำลังกายมาเพื่อได้รับการฟื้นฟูร่างกายเหมือนกันซึ่งก็จะส่งผลดีกับในบางคนเนาะก็จะส่งผลดีกับจิตใจด้วยค่ะว่าเรามีเพื่อนหลายคนเลยที่ออกกำลังกายไปด้วยกันเนี่ยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นที่บ้านก็จะได้ข้อดีคือได้อยู่ที่บ้านได้อยู่ในสถานที่ที่มีความคุ้นเคยสิ่งแวดล้อมที่คุ้นเคยแบบนี้ค่ะแล้วก็ได้เป็นการฝึกในสถานที่ใช้ชีวิตอยู่จริงๆค่ะซึ่งไม่ว่าจะฝึกอยู่ที่บ้านหรือฝึกอยู่ที่ศูนย์ฟื้นฟูก็มีข้อดีที่เรียกได้ว่าแตกต่างกันนะคะแต่เสริมกันน่าจะดีนะใช่ค่ะถูกต้องไหมคะเพราะว่าอย่างไรสุดท้ายเขาก็จะต้องกลับไปที่บ้านแต่ในส่วนของศูนย์ฟื้นฟูสิ่งที่กิ๊บมองแล้วก็คือเห็นข้อดีอย่างเด็ดชัดก็คือว่าการที่มีทีมสหวิชาชีพเนี่ยในการดูแลแบบใกล้ชิดแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าหลังจากมีเพื่อนแล้วก็จะมี goal setting เนาะซึ่งสามารถมอนิเตอร์นะคะแล้วก็สามารถที่จะเมนเทอร์ให้ผู้ป่วยเนี่ยคือกลับมาได้ตามเป้าที่ระวังไว้ถูกต้องไหมคะความจริงอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะตั้งเป้าหมายไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่า
ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยความถี่ในการฟื้นฟูก็จะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเรียกว่าความเร็วที่จะฟื้นตัวกลับมาได้เนี่ยก็อาจจะช้ากว่าอยู่ที่ศูนย์ฟื้นฟูเพราะว่าอยู่ที่ศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยยังไงเราโดนบังคับให้ออกกำลังกายอยู่แล้วแต่อยู่ที่บ้านบางทีอาจจะได้ความถี่ไม่เท่ากับอยู่ที่ศูนย์นี้ค่ะค่ะโอ้ยอดเยี่ยมค่ะตอบได้ดีมากแล้วตอนนี้ทุกคนเห็นภาพเลยนะคะค่ะในกระบวนการฟื้นฟูนะคะความปลอดภัยสำคัญแค่ไหนคะในกระบวนการฟื้นฟูนะคะความปลอดภัยเนี่ยเราให้เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนไข้อย่างเช่นภาวะแทรกซ้อนหรือที่สำคัญที่สุดเลยก็คือภาวะล้มนะคะถ้าเกิดการหกล้มเกิดขึ้นเนี่ยนอกจากจะเกี่ยวข้องกับสภาพร่างกายแล้วอาจจะเจ็บปวดร่างกายเพิ่มมากขึ้นหรือถ้าอย่างร้ายแรงเลยกระดูกหักขึ้นมาอันนี้มันก็จะเหมือนเราต้องสต็อปทุกอย่างแล้วไปรักษาส่วนที่แตกหักขึ้นมาก่อนหรืออาการเจ็บปวดก่อนนะคะทำให้เราต้องหยุดการรักษาฟื้นฟูของภาวะสโตรกไปก่อนนะคะทีนี้มันจะไปส่งผลต่อเรื่องสภาพจิตใจด้วยเพราะว่าถ้าเกิดล้ม1 ครั้งเนี่ยคนไข้อาจจะเรียกว่าเกิดอาการกลัวการเคลื่อนไหวใช่เพราะว่าเขาก็กลัวที่จะล้มอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นอาการฟื้นฟูที่ดีอะค่ะควรจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะคะเพื่อความปลอดภัยรวมถึงจะได้รับการฟื้นฟูที่มีความถูกต้องด้วยค่ะโอ้ยอดเยี่ยมเลยตรงนี้ทำให้เราเห็นภาพนะคะว่าความปลอดภัยเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะซึ่งภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญก็จะทำให้จริงๆต้องบอกว่าได้รับความถูกต้องปลอดภัยแล้วก็เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะโดยทั่วไปแล้วนะคะผู้ป่วยโรคสโตรกนะคะจริงๆใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูนานแค่ไหนคะระยะเวลาในการฟื้นฟูของแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปค่ะขึ้นอยู่กับว่ารอยโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณไหนรวมถึงมีปัจจัยอื่นๆเกี่ยวข้องด้วยค่ะอย่างเช่นอายุหรือโรคประจำตัวที่มีมาก่อนอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นสโตรกนะคะรวมถึงว่าได้รับการฟื้นฟูเร็วขนาดไหนด้วยค่ะทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อระยะเวลาในการฟื้นฟูทั้งหมดเลยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนอกเหนือจากการฟื้นฟูได้ทันเวลาตามความเหมาะสมแล้วความต่อเนื่องเนี่ยนับว่าเป็นสิ่งสำคัญไหมคะสำหรับผู้ป่วยความต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นช่วงเป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนน่าจะได้ยินมาเรื่องที่เป็น golden period ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถที่จะฟื้นฟูได้ในช่วงระยะเวลาที่เป็นนาทีทองเนี่ยโอกาสในการฟื้นฟูเนี่ยก็จะมีมากยิ่งขึ้นค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกระบวนการของการฟื้นฟูเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับความต่อเนื่องด้วยนะคะซึ่งต้องอาศัยการวางแผนนะคะทั้งในส่วนของตัวผู้ป่วยเองนะคะอาการก่อนหน้ารวมถึงอาการปัจจุบันนะคะเพื่อดีไซน์นะคะการดูแลนะคะในแต่ละเฟสเนี่ยให้เกิดขึ้นเป็นไปอย่างเหมาะสมต่อไปค่ะสุดท้ายแล้วนะคะกำลังใจมีผลต่อการฟื้นฟูแค่ไหนคะกำลังใจก็คือมีผลอย่างมากนะคะสำหรับทั้งตัวผู้ป่วยแล้วก็ทั้งครอบครัวด้วยนะคะอย่างแรกเลยก็คือถ้าเกิดในตัวผู้ป่วยเนี่ยถ้าเกิดเขาหมดกำลังใจเนี่ยอาจจะเกิดอาการเบิร์นเอาท์ได้นะคะทำให้ไม่มีแรงจูงใจที่จะอยากออกกำลังกายสำคัญไม่แพ้กันก็คือกำลังใจของตัวคนดูแลหรือว่าครอบครัวค่ะคือถ้าเกิดคนดูแลหมดกำลังใจหรือแบบเหมือนหมดความหวังไปแล้วมันก็เหมือนจะไปยิ่งดาวตัวคนไข้ลงเนาะเพราะว่าเหมือนถ้าเกิดคนดูแลก็หมดกำลังใจไปแล้วน่ะคนไข้ก็น่าจะรู้สึกไม่ดีเหมือนกันค่ะโอ้โหเท่าที่ได้ฟังนะคะคิดรู้สึกได้เลยถึงคำว่าต้องซินเนอร์จี้กันนะต้องรวมพลังนะคะทั้งในส่วนของผู้ป่วยเองก็ต้องมีกำลังใจที่ดีในส่วนของทีมครอบครัวก็ต้องดูแลด้วยความเข้าใจนะคะขณะเดียวกันค่ะทีมสหวิชาชีพของเราตรงนี้ก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการซัพพอร์ตให้กำลังใจแล้วก็เพื่อให้ practice ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นไปใน direction ตามเป้าที่ได้วางไว้ค่ะสำหรับเคสของคุณแม่ธัญลักษณ์นะคะคุณแม่ค่ะมาด้วยอาการโรคหลอดเลือดสมองนะคะซึ่งมาจากการที่ริ่มเลือดบริเวณหัวใจเนี่ยไปอุดตันบริเวณหลอดเลือดสมองค่ะซึ่งส่งผลทำให้คุณแม่เนี่ยมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกของร่างกายซีกซ้ายทั้งหมดนะคะก่อนหน้านี้ค่ะคุณแม่เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้รวมถึงการเคลื่อนย้ายตัวนะคะสำหรับผลลัพธ์ในปัจจุบันของคุณแม่ธัญลักษณ์นะคะเห็นว่าการใช้ชีวิตประจำวันของคุณแม่นะคะคุณแม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่เนี่ยจะใช้ระดับความช่วยเหลือในการทำกิจวัตรประจำวันอยู่ที่ระดับปานกลางถึงมากที่สุดเลยค่ะก็คือต้องได้รับความช่วยเหลือค่อนข้างเยอะแต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะหลังจากผ่านไป2 เดือนแล้วคุณแม่สามารถลดระดับความช่วยเหลือลงเหลือแค่ความช่วยเหลือระดับเล็กน้อยหรือจนถึงภายใต้การควบคุมจากเจ้าหน้าที่ได้ค่ะและนี่ก็คือผลลัพธ์ของไคโกโดะนะคะศาสตร์ที่ทำให้ผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดค่ะเมื่อเกิดสโตรกสมองจะสูญเสียเซลล์ประสาทไปหลักล้านตัวพร้อมกับวงจรเดิมที่เคยใช้ส่งคำสั่งให้กล้ามเนื้อขยับแปลว่าปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อไม่มีแรงแต่อยู่ที่สมองลืมส่งวิธีส่งสัญญาณเหมือนสายไฟถูกตัดขาดดังนั้นการฟื้นฟูที่แท้จริงจึงไม่ใช่แค่การบำรุงกล้ามเนื้อแต่คือการสร้างวงจรสมองใหม่หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า neuroplasticityซึ่งมีงานวิจัย Stroke Journal ปี 2019 ระบุชัดเจนว่าสมองสามารถสร้างเส้นประสาทใหม่ได้ตลอดชีวิตแต่ต้องได้รับการกระตุ้นที่ถูกต้องเท่านั้นข้อแรก active participation คนไข้ต้องพยายามออกแรงเองงานวิจัยวิเคราะห์ยืนยันว่าความพยายามของผู้ป่วยเป็นตัวแปรที่สำคัญในการทำนายการฟื้นฟูได้อย่างดีที่สุดถ้าให้คนอื่นขยับให้แทนสมองจะไม่เรียนรู้อะไรเลยเมื่อเราเข้าใจแกนหลักแล้วตัวช่วยอื่นๆอยู่ในกลุ่มไหนขอแบ่งเป็น3 กลุ่มให้เห็นภาพชัดๆกลุ่มที่ 1 เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กเช่นTMS FES ข้อมูลจาก Coachbrain Database พบว่าช่วยเรื่องฟังก์ชันมือได้ดีแต่ต้องใช้ควบคู่กับการฝึกเคลื่อนไหวจริงเท่านั้นลำพังเครื่องช่วยให้กล้ามเนื้อขยับได้แต่ไม่สามารถสอนสมองให้สั่งการเองได้หากใช้เดียวๆกลุ่มที่ 2 หุ่นยนต์และเทคโนโลยีช่วยเดินเป็นตัวช่วยที่ดีมากในช่วงแรกที่คนไข้ยังขยับไม่ได้เลยหรือใช้เพื่อเพิ่มจำนวนการทำซ้ำให้เยอะโดยไม่เหนื่อยล้าแต่ถ้าเครื่องขยับแทนทั้งหมดโดยที่คนไข้ไม่ได้ออกแรงพยายามผลลัพธ์ก็จะจำกัดอยู่แค่ภายในห้องกายภาพเท่านั้นกลุ่มที่ 3 ทาราบำบัดฝังเข็มและนวดเปรียบเสมือนวิตามินเสริมชั้นดีทาราบำบัดช่วยเรื่องความลดความเกร็งและความเจ็บปวดฝังเข็มช่วยลดอาการเกร็งและการนวดช่วยเรื่องการไหลเวียนโลหิตทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตและแรงจูงใจแต่ไม่สามารถทดแทนการฝึกเดินหรือฝึกการใช้ชีวิตบนบกซึ่งเป็นวิธีหลักได้ลำดับความสำคัญที่ถูกต้องคือเทเวลาส่วนใหญ่ให้กับการฝึกจริงที่ผู้ป่วยได้ออกแรงเองโดยใช้เทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มการทำซ้ำและให้การนวดฝังเข็มหรือทาราบำบัดเป็นเพียงตัวเสริมความผ่อนคลายเพราะความจริงที่เวชศาสตร์ฟื้นฟูพิสูจน์แล้วคือไม่มีเทคโนโลยีไหนทดแทนความพยายามของคนไข้ได้เลยดังนั้นคำถามสำคัญที่ครอบครัวควรถามนักกายภาพในทุกวันไม่ใช่เครื่องมือไหนที่ดีที่สุดแต่คือวันนี้คนไข้ได้พยายามลงมือทำอะไรด้วยตัวเองบ้างแล้วหรือยังเพราะคำตอบนั้นคือเครื่องยืนยันว่าเรากำลังพาคนที่เรารักทวงคืนอิสระในชีวิตกลับมาได้อย่างถูกทางอย่างแท้จริงก็คุณแม่ก็อยากขอบคุณทีมงานที่นี่ทุกคนน้องๆทุกคนแล้วก็ที่อยากขอบคุณมากที่สุดก็คือคนที่อยู่ข้างหลังเราคือคุณพ่อและลูกตอนที่เป็นแรกๆเขาจะเครียดกันมากแล้วเขาก็จะหากันว่าจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้คุณแม่ดีขึ้นแล้วเขาก็ทำดีจริงๆแม่รู้สึกรักคุณพ่อขึ้นอีกเยอะเลยเขาก็ทำให้เราได้ขนาดนี้ก็แอบปลื้มอยู่ปกติเราอยู่กันเหมือนเพื่อนมากกว่าค่ะเขาดูแลเราอย่างทุกอย่างซึ่งถือว่าแม่โชคดีที่มีเขาสโตรกอาจเปลี่ยนชีวิตได้ในวันหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะหยุดอยู่แค่นั้นเพราะการฟื้นฟูที่ถูกจังหวะและการดูแลที่ถูกวิธีสามารถพาคนที่คุณรักกลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้งที่ PNKG ไม่ได้มองการฟื้นฟูเป็นเพียงกระบวนการในการรักษาแต่คือการดูแลชีวิตของคนหนึ่งคนอย่างเข้าใจในทุกมิติตั้งแต่วันที่เขายังต้องพึ่งพาจนถึงวันที่กลับมายืนเดินและใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองอีกครั้งเพราะสำหรับ PNKG การดูแลไม่ได้หยุดอยู่แค่ร่างกายแต่คือการดูแลโอกาสของชีวิตให้ได้เริ่มต้นใหม่อย่างมีคุณค่า